ทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึง The Science of Getting Rich ครับเศรษฐีสอนรวยผมจะเริ่มแบบนี้ครับคุณผู้ฟังไหนครับมีท่านไหนอยากจะประสบกับความร่ำรวยบ้างยกมือให้ผมหรือส่งอภิจิตมาให้ผมรับรู้หน่อยผมเชื่อว่าเกือบ 100% ในพอดแคสต์หรือทุกท่านที่กำลังฟังผมอยู่ล้วนปรารถนาความร่ำรวยถูกต้องไหมครับคำถามก็คือแล้วความร่ำรวยมันเป็นสิ่งที่มีจำกัดหรือจะเกิดขึ้นกับบางคนหรือเปล่าหรือมันสามารถเกิดได้กับทุกคนเลยคุณผู้ฟังเชื่อว่าอย่างไรครับและทุกท่านเชื่อไหมครับหลังจากฟังหนังสือเล่มนี้จบความคิดเกี่ยวกับความร่ำรวยของท่านจะเปลี่ยนไปท่านจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าไม่ว่าท่านจะเป็นใครเกิดมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนมีนิสัยอย่างไรล้วนเข้าถึงความร่ำรวยได้ขอแค่ฟังคลิปนี้ให้จบครับเรามาเริ่มกันหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่า The Science of Getting Rich คือผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้ด้วยความบังเอิญนะครับต้องขอบคุณพี่ชายที่แนะนำหนังสือเล่มนี้มาคือผมสารภาพเลยว่าหนังสือเล่มนี้ผมไม่ได้เตรียมสคริปต์นะครับเพราะว่าเนื้อหาไม่ได้ยากเรียบง่ายแต่ทรงพลังต่อไปนี้ถ้าคุณผู้ฟังเรียนรู้และทำตามความร่ำรวยจะเป็นจุดหมายปลายทางที่ท่านจะได้รับเรามาเริ่มสิ่งแรกกันครับผู้เขียนท่านนี้ครับคุณวอลเลซดีวอลเลสนะครับเขาเริ่มแบบนี้กฎทองของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งคืออะไรรู้ไหมครับหากท่านต้องการความร่ำรวยนี่คือกฎข้อแรกใช้คำว่ากฎครับห้ามแหกกฎข้อนี้เด็ดขาดส่วนนี้ผมจะขอเริ่มบทแรกด้วยการอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับความคิดครับความคิดคือบ่อกเกิดทุกสิ่งที่ท่านปรารถนาทั้งในโลกกายภาพและโลกที่จับต้องไม่ได้ผมจะตั้งชื่อว่าโลกควอนตัมแล้วกันนะครับถ้าทุกท่านได้ฟังคลิปก่อนๆน่าเข้าใจกันดีแล้วว่าควอนตัมคืออะไรทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิดความคิดเป็นบ่อเกิดของความปรารถนาความคิดที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาจะค่อยๆปรากฏเป็นภาพและปั้นแต่งโลกกายภาพให้กลายเป็นความจริงขึ้นมานี่คือกฎทองข้อแรกครับหากท่านปรารถนาความร่ำรวยท่านจะต้องตั้งใจที่จะเป็นคนรวยซะก่อนมันง่ายใช่ไหมครับหรือบางทีท่านอาจจะรู้อยู่แล้วแต่เรามาลองไขความลับข้อนี้กันผมไม่อยากรวยหรอกเพราะคนรวยมันโลภผมไม่อยากรวยหรอกเพราะรวยแล้วเดี๋ยวก็จะมีทรัพย์สินเยอะเดี๋ยวก็เครียดผมไม่อยากรวยหรอกเพราะรวยแล้วเดี๋ยวคนอื่นเข้าหาด้วยผลประโยชน์มีครั้งไหนที่เราเผลอคิดแบบนี้บ้างไหมครับคำถามก็คือหากผมมีความคิดว่าผมไม่อยากรวยหรอกเพราะเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ผมจะรวยได้ไหมครับทุกท่านและผมเชื่อว่าเกือบทุกท่านเคยเจอใครบางคนพูดแบบนี้และแน่นอนว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ร่ำรวยนั่นเองทีนี้ลองเปลี่ยนผมปรารถนาที่จะเป็นคนร่ำรวยฉะนั้นผมเชื่อมั่นในการทำงานหนักสักวันหนึ่งผมจะรวยมันเป็นความคิดมันเป็นคำพูดมันเป็นแรงปรารถนาถึงแม้ว่าตอนที่ผมพูดจะไม่มีเงินตกมาจากฟ้าใส่หัวผมสักบาทเดียวแต่เจ้าแรงขับเคลื่อนทางความคิดนี่แหละครับมันก่อการเปลี่ยนแปลงในโลกกายภาพต่อจากนั้นดังนั้นครับคุณผู้ฟัง
กฎทองของศาสตร์แห่งความร่ำรวยก็คือเราต้องปรารถนาที่จะร่ำรวยและการร่ำรวยในที่นี้คือการร่ำรวยด้วยคุณธรรมด้วยความสุจริตไม่ใช่การคดโกงนั่นเองนี่คือเคล็ดลับง่ายๆครับส่วนที่สำคัญต่อไปก็คือคุณสามารถมีความสุขกับความปรารถนาที่ตัวเองมีได้หรือไม่หากคุณเชื่อแล้วว่าวันหนึ่งคุณกำลังร่ำรวยแล้วเห็นภาพนะครับคุณผู้ฟังคิดภาพนั้นแล้วคุณมีความสุขคุณมีแรงบันดาลใจเจ้าความสุขรู้สึกนั้นแหละครับจะดึงดูดความร่ำรวยเข้ามามันดูจับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับแต่โลกที่จับต้องไม่ได้กำหนดโลกที่จับต้องได้อยู่นั่นเองสิ่งนี้เกิดขึ้นในความคิดล้วนๆท่านต้องสร้างภาพในความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านอยากมีอยากทำหรืออยากเป็นให้ชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาเสียก่อนแล้วจากนั้นก็ค่อยเก็บภาพนั้นแล้วค่อยๆคิดซ้ำๆครับอะไรที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะยิ่งชัดเจนและอะไรที่มันยิ่งชัดเจนการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นสิ่งที่ตามมาครับคุณผู้ฟังเป็นไงครับเรียบง่ายไหมครับสำหรับกฎทองข้อแรกดังนั้นจงทำราวกับว่าท่านได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วเพราะเมื่อเราคิดแบบนั้นได้ความรู้สึกมันจะเกิดและความรู้สึกก่อให้เกิดพลังงานที่เหมือนกันย่อมดึงดูดซึ่งกันและกันจำได้ไหมครับนี่คือกฎทองข้อแรกครับเรามาต่อกันที่ข้อที่2ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับลองทบทวนเกี่ยวกับตัวเองว่าหากท่านอยากร่ำรวยความคิดคำพูดและความปรารถนาของท่านนำพาท่านไปสู่หนทางแห่งความร่ำรวยแล้วหรือยังถ้าใช่ยินดีด้วยครับท่านกำลังออกมาจากคอมฟอร์ทโซนถ้าไม่ก็แค่เปลี่ยนเราทุกคนเปลี่ยนกันได้จริงไหมครับนี่คือกฎข้อแรกกฎข้อที่2จำคำถามตอนแรกได้ไหมครับที่ว่าแท้จริงแล้วความร่ำรวยเป็นเรื่องของใครบางคนหรือทุกคนสามารถได้รับความร่ำรวยมาได้ The Science of Getting Rich ครับวิทยาศาสตร์แห่งความร่ำรวยบอกชัดเจนว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิในความมั่งคั่งและความร่ำรวยครับทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียวไม่ว่าท่านจะเกิดมาใช้คำว่าจนไม่ว่าท่านจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แย่หรือไม่แย่หรือจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดีท่านสามารถสร้างความร่ำรวยด้วยตัวเองได้แทบทั้งสิ้นครับบางทีการเกิดมาแล้วร่ำรวยเลยมันอาจจะจบกับความว่างเปล่าก็ได้แต่การเกิดมาแล้วต้องขวนขวายทำงานหนักทรหดนั่นแหละครับคือการใช้สิทธิในชีวิตได้เต็มที่ท่านจะเข้าถึงความร่ำรวยและไม่มีข้อแม้แต่คนเดียวครับทุกคนมีสิทธินั้นคำถามก็คือเวลาที่เราใช้ในแต่ละวันทุกวันนี้ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงนอนหลับเราได้ใช้สิทธินั้นเต็มที่แล้วหรือยังครับยกตัวอย่างครับสมมติผมทำงานด้วยวิสัยทัศน์ผมรู้แล้วว่าปณิธานขององค์กรคืออะไรผมพยายามเพิ่มพูนศักยภาพแล้วก็เพิ่มพูนมูลค่าความรู้ความสามารถในตัวเองนั่นก็คือการใช้สิทธิ์ของความร่ำรวยครับทุกท่านตรงกันข้ามหากผมทำงานเรียกว่าเช้าชามเย็นชามทำงานไปเป็นวันไม่ได้มีวิสัยทัศน์บ่นเจ้านายบ่นเพื่อนบ่นประเทศบ่นเศรษฐกิจนั่นก็เท่ากับว่าผมไม่ได้ใช้สิทธิในความร่ำรวยของตัวเองและเมื่อผมไม่ใช้สิทธิ์ก็ไม่มีทางที่ผมจะได้ผลลัพธ์มาถูกต้องไหมครับดังนั้นขอถามอีกครั้งหนึ่งครับทุกวันนี้ที่คุณผู้ฟังใช้ชีวิตทำงานทุกท่านใช้สิทธินั้นแล้วหรือยังครับนี่คือข้อที่2ข้อที่3ครับทำไมเราต้องรวยเคยสงสัยไหมครับเหตุผลที่เราต้องมั่งคั่งร่ำรวยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหนังสืออ่านไปด้วยเลยแล้วกันนะครับข้อนี้ผมว่าลึกซึ้งมากเราอาจจะเคยได้ยินว่าคนรวยเนี่ยเครียดคนรวยมีทรัพย์สินเยอะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้เข้าหาใช้ชีวิตไม่มีความสุขหรอกคำถามสั้นๆครับจริงหรือเปล่าบางทีมันอาจจะเป็นข้ออ้างสำหรับคนที่ไม่อยากขวนขวายหรือไม่อยากสร้างความก้าวหน้าในชีวิตก็ได้และเราจะมาดูกันว่าความจริงนั้นคืออะไรต่อไปนี้คือเหตุผลสำคัญที่ว่าทำไมท่านต้องรวยครับคำว่ารวยในที่นี้คือการมีทรัพย์สินด้วยความสุจริตและรวยด้วยความคิดของท่านชีวิตคือการปฏิบัติตามหน้าที่ที่มีต่อตนเองการจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสมบูรณ์เราทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่นั้นให้สมบูรณ์เช่นกันทั้งร่างกาย
ความคิดจิตวิญญาณเราทุกคนต้องปฏิบัติดีต่อทั้ง3ส่วนอย่างเท่ากันคุณคงไม่อยากสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเพียงเพื่อจะดำรงชีวิตอย่างคนสิ้นคิดหรือหาความสำราญไปวันๆแน่นอนครับแต่ในทางกลับกันท่านก็ควรที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยและสร้างสมดุลชีวิตไปด้วยเพื่อที่จะพัฒนาสติปัญญาที่มีอยู่ให้มากขึ้นเพื่อที่จะแบ่งปันความรักแก่เพื่อนมนุษย์และให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งยังสามารถบอกต่อให้ผู้คนทั้งโลกได้พบความจริงเกี่ยวกับศาสตร์แห่งความมั่งคั่งนี้อีกด้วยชีวิตคนเราดำรงอยู่ได้เพราะมีแรงจูงใจ3ประการครับ 1. ร่างกายที่ดี 2. ความคิดที่ยอดเยี่ยมและ 3. จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่การมีร่างกายที่ดีครับการดูแลสุขภาพการนอนการกินอาหารการออกกำลังกายการมีความคิดที่ดีการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองและการมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้สร้างคุณค่าบางอย่างหรืออุทิศตนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองพูดง่ายๆมันคือการให้คำถามที่สำคัญมากครับหากเราจะให้อะไรใครสักคนเราก็ต้องมีก่อนถูกต้องไหมครับและถ้าเราไม่มีเราจะให้ใครได้อย่างไรความมั่งคั่งร่ำรวยก็เช่นเดียวกันเรามั่งคั่งร่ำรวยเพื่อที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเองแต่เพื่อคนรอบข้างสมมุติผมเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าผมบอกว่าผมไม่สนใจเรื่องเงินทุกท่านลองคิดดูสิครับถ้าท่านเป็นภรรยาหรือเป็นลูกผมท่านจะต้องลำบากแน่ๆนั่นก็คือการไม่รับผิดชอบตัวเองถูกต้องไหมครับผมไม่รับผิดชอบตัวเองแต่ถ้าสมมติท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวท่านสร้างความมั่งคั่งให้คนในครอบครัวให้ลูกของท่านให้คนรอบข้างและเอาความมั่งคั่งนั้นอาจจะไปช่วยเหลือสังคมพอท่านมีท่านก็สามารถให้สิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นได้เหตุผลที่ท่านต้องรวยก็เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้โลกใบนี้ครับมหัศจรรย์ไหมครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่เราทุกคนควรสร้างความร่ำรวยพออ่านถึงตรงนี้ผมจะนึกถึงประโยคของคุณบิลเกตส์ทุกครั้งครับสมมติถ้ามีใครมาบอกท่านว่าเราเกิดมาจนเราก็ต้องอยู่แบบจนๆเราเกิดมาจากดินเราก็ต้องใช้ชีวิตติดดินไปทั้งชีวิตพูดไปแค่ประโยคเดียวพอครับมันไม่ผิดเลยที่เราเกิดมาจนแต่มันจะผิดอย่างยิ่งหากเราเลือกที่จะตายไปแบบจนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่เราจะเกิดมาจนแต่มันเป็นเรื่องที่ผิดอย่างยิ่งหากเราเลือกที่จะตายไปแบบจนๆครับเหตุผลที่เราต้องสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยก็เพื่อที่จะสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นสร้างคุณค่าให้โลกใบนี้เพื่อที่จะเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนี่คือความลึกซึ้งของการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยครับคุณผู้ฟังทีนี้ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าเหตุผลอะไรว่าทำไมเราจะต้องมาศึกษาเรื่องของความร่ำรวยกันทีนี้เรามาดูกฎข้อต่อไปกันอย่ากลัวอย่ากังวลและอย่าสงสัยคุณผู้ฟังคิดว่าอนาคตต่อจากนี้ท่านจะรวยไหมครับหรือวินาทีที่ท่านบอกว่าท่านจะรวยท่านเกิดความรู้สึกลังเลหรือความรู้สึกสงสัยมาบ้างหรือเปล่าครับความจริงก็คือทุกๆครั้งเวลาเรามีความฝันยิ่งความฝันมันใหญ่เราจะเหมือนได้รับความรู้สึกความลังเลความวิตกกังวลหรือความสงสัยไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ผมจะมีความจริงอย่างหนึ่งมาบอกกับทุกท่านความกลัวความลังเลความสงสัยคือข้อจำกัดเดียวที่ทำให้ท่านยังไปไม่ถึงความรวยครับข้อจำกัดเดียวและความกลัวความลังเลความสงสัยมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ในตัวเราดังนั้นข้อจำกัดเดียวที่จะขัดขวางความร่ำรวยของเราได้ไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ใช่สถานการณ์ภายนอกไม่ใช่ประเทศที่ท่านอยู่แต่เป็นตัวเราเองครับตัวเราเลยดังนั้นหากท่านปรารถนาความร่ำรวยแล้วเกิดความกลัวความลังเลความสงสัยนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะรู้ตัวแล้วว่าความเชื่อนั้นจะต้องได้รับพลังมากขึ้นท่านจะต้องค่อยๆพูดกับตัวเองว่าท่านมีความฝันอะไรท่านมีความปรารถนาทำอะไรและทำเพื่อใครยิ่งพูดย้ำๆบ่อยๆจิตใต้สำนึกจะค่อยๆเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ท่านปรารถนาครับเห็นไหมครับเริ่มมีเรื่องของจิตใต้สำนึกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วและขอย้ำอีกครั้งว่านี่คือวิทยาศาสตร์ครับเพียงแค่ว่าเรายังมองไม่เห็น
เท่านั้นเองทีนี้เรามาดูข้อต่อไปข้อนี้สำคัญมากบางครั้งพอเราพูดถึงความร่ำรวยหรือการทำธุรกิจภาพที่หลุดออกมาเลยก็คือการแข่งขันการเอาชนะคู่แข่งการดำเนินกลยุทธ์เพื่อที่จะขัดขวางคู่แข่งไม่ให้ประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วครับจักรวาลนี้มีความร่ำรวยเพียงพอสำหรับทุกคนครับทุกคนดังนั้นกฎข้อนี้สำคัญมากร่ำรวยด้วยการสร้างสรรค์มิใช่การแข่งขันผมชอบสิ่งที่ผู้เขียนท่านนี้ได้เขียนออกมามากนะครับท่านร่ำรวยได้ด้วยการสร้างสรรค์และการร่วมมือไม่ใช่การแข่งขันจักรวาลมีทรัพยากรเพียงพอสำหรับทุกคนเพียงแค่ว่าเราแค่ต้องแบ่งปันจงให้และท่านจะได้รับยังจำประโยคนี้ได้ไหมครับผมขออ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับหัวใจสำคัญอีกข้อของแนวทางการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยท่านต้องกำจัดความคิดเรื่องแข่งแย่งแข่งขันหรือการเปรียบเทียบออกจากสมองให้หมดครับให้หมดเลยเราจะต้องไปเปรียบเทียบกับเขาเราจะต้องไปแข่งขันกับคนนั้นคนนี้ตัดเรื่องนี้ออกไปให้หมดครับเพราะ1มันจะทำให้ท่านเปรียบเทียบกับคนอื่นและ2เจ้าการเปรียบเทียบนั้นจะทำให้ท่านไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีและความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่พึงพอใจความรู้สึกวิตกกังวลความกลัวความสงสัยคือสิ่งที่ความร่ำรวยไม่ชอบครับเมื่อใดที่เราลังเลหรือสงสัยเรากำลังผลักความร่ำรวยออกไปนั่นเองมันเกิดขึ้นตั้งแต่จิตใต้สำนึกครับผู้เขียนท่านนี้ครับได้กล่าวเอาไว้เลยว่าคุณต้องสร้างสิ่งใดๆก็ตามเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อแข่งขันกับสิ่งที่เคยถูกสร้างมาแล้วโดยคนอื่นไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาชนะผู้อื่นนั่นเองทีนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายครั้งเราก็เคยตั้งคำถามแบบนี้แล้วทำไมบางคนที่ทำผิดทั้งศีลธรรมกฎหมายหรือเอาเปรียบผู้อื่นจึงร่ำรวยล้นฟ้าได้ล่ะผู้เขียนท่านนี้ก็จะตอบว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติตนแบบนั้นซึ่งเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นแนวทางที่ผิดแต่คนเหล่านั้นเมื่อเขากลายเป็นคนร่ำรวยล้นฟ้าอาจมาจากเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นความบังเอิญหรือความสามารถพิเศษบางอย่างแต่ครับท้ายที่สุดชีวิตของพวกเขาก็จะไม่มีความสุขเลยท่ามกลางทรัพย์สมบัติเหล่านั้นและเมื่อยุคสมัยของพวกเขาหมดไปสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นและความร่ำรวยรวมถึงตัวตนของพวกเขาก็จะถูกกำจัดครับผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้คุณผู้ฟังอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมมีโอกาสได้ไปพบปะกลุ่มนักธุรกิจนะครับเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากมีนักธุรกิจท่านหนึ่งครับเป็นผู้หญิงนะครับขอไม่เอ่ยชื่อตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเลยนะครับครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยโดนหลอกเขาเคยโดนใครสักคนเอาเรื่องความเชื่อมาหลอกแล้วเขาเนี่ยจะต้องสูญเสียเงินมหาศาลเสียทั้งที่ดินเสียทั้งเวลาเสียทั้งทรัพย์สินและกำลังใจที่ดินที่เขาร่วมสร้างกันมากับคนที่มาหลอกเขานะครับลองคิดภาพนะครับที่ดินครึ่งหนึ่งโอนเป็นชื่อเขาและอีกครึ่งหนึ่งเป็นของผู้หญิงท่านนั้นแต่เผอิญครับที่ดินที่โอนไปให้เขาเป็นทางเข้าก็เลยไม่สามารถเข้าไปเหยียบที่ดินของตัวเองได้ก็คือโดนโกงไปแล้วนั่นเองแต่สุดท้ายครับในช่วงเวลาที่นักธุรกิจหญิงท่านนี้โดนโกงเขาเครียดเขาวิตกกังวลเขากลัวมากแต่เขาผ่านมันมาได้แต่คนที่เลือกที่จะเอาเปรียบเขาครับเลือกที่จะโกหกหลอกลวงทุกวันนี้โดนกฎหมายเล่นงานไปเป็นที่เรียบร้อยและระหว่างที่เขาถูกไล่ล่าเขามีทรัพย์สินมากมายเขามีเงินมีทองแต่เขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เลยเขาไปที่ไหนก็ต้องพบกับการระแวงความรู้สึกระแวงกลัวว่าจะต้องมีใครมาจับทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าสภาพแบบนั้นเงินทองจะทำให้ท่านมีความสุขได้หรือเปล่าไม่ครับดังนั้นนี่คือข้อคิดที่แพงมากครับตราบใดก็ตามที่ท่านสร้างความร่ำรวยด้วยความสุจริตใจถึงแม้มันอาจจะช้าแต่สิ่งที่ท่านได้ก็คือท่านจะได้ดื่มด่ำความสุขระหว่างการเดินทางและการเติบโตและสิ่งนี้มันมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆในโลกครับสมมติวันนี้ท่านโดนหลอกท่านโดนเอาเปรียบท่านโดนทรยศแต่ตราบใดที่ท่านเป็นฝ่ายที่ยึดถือในคุณธรรมท่านจะยังมีความสุขสงบภายในใจเสมอและเมื่อเวลาผ่านไปจักรวาลจะมอบความร่ำรวยให้ท่านกลับคืนไปครับขอให้เชื่อสิ่งที่ผมพูดต่อจากนี้ครับ
ท่านไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินกลยุทธ์ของความร่ำรวยด้วยการสูญเสียคุณธรรมเลยไม่จำเป็นครับนี่คืออีกกฎหนึ่งนะครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้บ้างทีนี้เรามาพูดถึงกฎข้อสุดท้ายกันครับเปิดประตูรับความร่ำรวยขอเปรียบความร่ำรวยเปลี่ยนเป็นความสำเร็จนะครับบางทีท่านอาจจะรู้สึกว่าทุกวันนี้รวยแล้วแต่อยากได้ความสำเร็จเป็นความสุขสงบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่สามารถเชื่อใจซึ่งกันและกันได้ความสำเร็จถ้ามองเป็นพลังงานเขาเป็นพลังงานชั้นสูงครับและจริงๆแล้วจักรวาลส่งพลังงานนั้นมาให้ท่านอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราได้เปิดประตูรับหรือเปล่าเปิดยังไงประตูแห่งความร่ำรวยเมื่อใดก็ตามที่เราอยู่ใช้ชีวิตในโหมด fight or flight ความกลัวความวิตกกังวลความโกรธความเกลียดความอิจฉาความตะกละนั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังปิดประตูรับพลังงานครับและแน่นอนไม่ว่าจักรวาลจะส่งพลังงานมาเยอะขนาดไหนท่านก็รับไว้ไม่ได้แต่เมื่อใดก็ตามที่เราใช้เวลาชีวิตไปกับการดื่มด่ำอยู่กับปัจจุบันกล้าหาญรักเมตตาหรือให้เมื่อนั้นแหละครับประตูมันจะเปิดและพลังงานจะส่งพลังงานผ่านเรามาได้นี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้คือพลังงานครับพลังงานเมื่อมันอยู่ในระดับใกล้เคียงกันมันก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันมันก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดดีๆนี่เองครับทุกท่านความร่ำรวยเราทุกคนมีสิทธิเข้าถึงในวินาทีนี้บางท่านอาจกำลังเผชิญหน้ากับความทรหดเผชิญหน้ากับการสร้างชีวิตด้วยความร่ำรวยของตัวเองอยู่ขอให้ทั้งทีมงาน The Library ทั้งผู้ร่วมงานและตัวผมนะครับกับคัมภีร์เล่มนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน The Science of Getting Rich ครับเราทุกคนมีสิทธิที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าท่านจะเป็นใครและนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The Science of Getting Rich นะครับเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของ The Library Learn ครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาและบางคัมภีร์หรือบางความรู้ที่พวกเรายังไม่สามารถนำมาออกสื่อได้นอกจากมันจะลึกแล้วมันยังมีความดาร์กอยู่บางส่วนด้วยทุกท่านสามารถเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ได้ใน www.thelibrarylearn.com หรือกดปุ่มจอยข้างล่างก็ได้ครับและเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยเช่นกันหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากอ่านหนังสือในแบบฉบับงานเขียนของ The Library Learn ครับ The Greatest Version of Mine นี่คือหนังสือชุดแรกที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมานะครับทั้งหมดในนี้คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตทั้งจิตวิญญาณร่างกายความคิดความเป็นผู้นำความสัมพันธ์ถูกเขียนลงไปในตำรานี้เรียบร้อยครับและจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเราได้เป็นส่วนหนึ่งสำหรับการเติบโตของทุกท่านและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ